ในบรรดาขนมไทยนะคะป้าป้อมเชื่อว่าทุกคนจะต้องรู้จักขนมต้มให้ชัดๆลงไปอีกก็คือขนมต้มขาวค่ะแต่วันนี้ครัวชั้นสูงจะมาสอนทำขนมที่เป็นญาติกันกับขนมต้มขาวนั่นก็คือขนมโคการอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงก็ยิ่งห่างไกลจากอาหารวันนี้ป้าป้อมจะมาทำให้เห็นว่าครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ใช้งบไม่สูงและทำให้ชีวิตบนที่สูงขึ้นได้อีกขึ้นไปค่ะขึ้นไปครัวชั้นสูงกัน High Zone Kitchenเรามาเริ่มต้นด้วยการทำไส้นะคะนั่นก็คือข้อเหมือนอย่างแรกของขนมโคกับขนมต้มขาวเราจะทำเป็นไส้กระฉีกค่ะไส้กระฉีกคืออะไรไส้กระฉีกก็คือมะพร้าวทึนทึกขูดและเคี่ยวกับน้ำตาลมะพร้าวค่ะเรามาเริ่มขูดกันเลยส่วนที่เหมือนกันที่สองก็คือแป้งที่หุ้มเป็นแป้งสีขาวเป็นส่วนผสมของแป้งข้าวเจ้าและแป้งข้าวเหนียวค่ะลวกสุกแล้วถึงจะมาเป็นข้อต่างกันระหว่างขนมโคกับขนมต้มขาวรูปขนมที่สุกแล้วถ้าเป็นขนมต้มเราเอาไปคลุกกับมะพร้าวขูดซึ่งเลือกได้จะเป็นมะพร้าวอ่อนหรือมะพร้าวทึนทึกขูดก็ได้ผสมเกลือนิดหน่อยแต่ขนมโคเราได้ลูกขนมแล้วเราจะเอาขนมลูกนั้นลงไปต้มในน้ำกะทิค่ะน้ำกะทินั้นก็ปรุงรสแล้วด้วยเหมือนบัวลอยไงคะสรุปขนมโคเป็นญาติกับขนมต้มขาวแล้วยังจะเป็นญาติกับขนมบัวลอยอีกต่างหากค่ะป้าป้อมขูดมะพร้าวทึนทึกได้ประมาณ1กะละมังนะคะใน1ลูกคราวนี้ล่ะเราจะลงมือทำไส้แล้วไส้กระฉีกเนี่ยนะคะก็ทำได้ง่ายๆคือการผัดน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลอ้อยน้ำตาลปี๊บให้เขาสุกใสก่อนแล้วค่อยใส่มะพร้าวลงไปนะคะตอนนี้ป้าป้อมจะเคี่ยวน้ำตาลมะพร้าวให้สุกค่ะวันนี้ป้าป้อมใช้น้ำตาลมะพร้าวประมาณ200 กรัมนะคะต่อมะพร้าวทึนทึก1ลูกค่ะเพื่อให้น้ำตาลละลายง่ายขึ้นนะคะป้าป้อมจะใส่น้ำลงไปเป็นตัวช่วยเล็กๆน้อยๆค่ะไม่ต้องมากนะคะเดี๋ยวเขาจะกลายเป็นน้ำเชื่อมแค่ให้น้ำตาลละลายง่ายขึ้นเท่านั้นเองค่ะไส้กระฉีกจะมีรสหวานล้วนๆเลยแต่เดี๋ยวเราจะไปเค็มมันที่ในน้ำกะทิค่ะตอนนี้นะคะป้าป้อมแนะนำว่าอย่าใช้ไฟแรงมากเพราะว่าถ้าใช้ไฟแรงมากจะกลายเป็นน้ำตาลไหม้ตอนนี้เราใช้ไฟกลางๆและเราเคี่ยวให้เขาสุกขึ้นค่ะเมื่อน้ำตาลมะพร้าวเริ่มมีสีเข้มขึ้นเล็กน้อยและเริ่มมีความใสนะคะถือว่าน้ำตาลเริ่มจะสุกแล้วป้าป้อมจะใส่มะพร้าวทึนทึกขูดลงไปละค่ะเราผัดให้มะพร้าวทึนทึกกับน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยเข้ากันดีแล้วแห้งประมาณนี้ค่ะเป็นอันใช้ได้นะคะเมื่อผัดไส้แห้งได้ที่แล้วนะคะเราจะทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนำมาใช้ไม่งั้นเดี๋ยวมือพองค่ะใครที่เคยทำบัวลอยกับป้าป้อมมาก่อนจำได้ไหมแป้งของป้าป้อมง่ายมากเลยนั่นคือแป้งข้าวเจ้า1ส่วนผสมกับแป้งข้าวเหนียว3ส่วนถ้าสมมุติว่าจะนวดกับมันม่วงก็ใช้มันม่วงนึ่งมานวดจะนวดกับฟักทองก็ใช้ฟักทองนึ่งมานวดกับแป้งที่ผสมแต่วันนี้ขนมโคของเรามีสีขาวดังนั้นป้าป้อมจะนวดแป้งกับกะทิค่ะอันนี้คือแป้งข้าวเหนียวป้าป้อมใช้แป้งข้าวเหนียว3ส่วนวันนี้ใช้3ถ้วยค่ะและแป้งข้าวเจ้า
1 ส่วนคือ1ถ้วยเท่านั้นค่ะใส่ลงไปแล้วเราผสมแป้งให้เข้ากันก่อนคำว่าเข้ากันก็คือป้าป้อมอยากให้แป้งข้าวเจ้ากับแป้งข้าวเหนียวเนี่ยเข้าผสานเป็นเนื้อเดียวกันค่ะการทำขนมโคในวันนี้นะคะป้าป้อมใช้กะทิสดแต่ทำขนมแบบไม่แยกหัวแยกหางค่ะในนี้ป้าป้อมผสมหัวและหางปนกันไว้ในขั้นแรกป้าป้อมจะตวงไว้ที่300 ซีซีก่อนเวลาเราทำอาหารนะคะป้าป้อมนิยมจะให้ล้างมือให้สะอาดแล้วใช้มือทำได้เลยไม่ได้สกปรกอะไรสมัยใหม่เนี่ยชอบใช้ถุงมือยางกันถุงมือยางที่มีแป้งบ้างไม่มีแป้งบ้างแต่พอทุกคนมือไม่เลอะใส่ถุงมือก็ใช้ซ้ำแล้วซ้ำอีกป้าป้อมว่ามันจะสะอาดสู้มือเปล่าที่เราล้างบ่อยๆไม่ได้นะคะตอนนี้ป้าป้อมจะใส่กะทิประมาณ1 ถ้วยลงไปก่อนป้าป้อมตวงกะทิไว้300 ซีซีก็คือ1 ถ้วยกว่าๆนะคะค่อยๆใส่ค่ะเราไม่ได้ต้องการแป้งที่เละเกินไปและเราก็ไม่ได้ต้องการแป้งที่แห้งจนเกินไปพอเห็นแห้งก็ใส่อีกได้ค่ะป้าป้อมขอเติมอีก100 ซีซีนะคะการนวดแป้งด้วยมือเนี่ยดีมากๆตรงที่ว่าเราจะได้รู้สึกว่าแป้งนิ่มพอไหมหรือแป้งยังแห้งไปอันเนี้ยป้าป้อมจะให้ดูว่าสิ่งที่เราจะได้ก็คือในเมื่อกะทิมีน้ำมันเมื่อจะได้แล้วแป้งจะเริ่มหลุดออกจากมือแบบนี้ค่ะเมื่อกี้เห็นไหมคะทีแรกเนี่ยแป้งเต็มมือป้าป้อมไปหมดเลยตอนนี้เนี่ยแป้งเริ่มหลุดจากมือแต่ยังมีส่วนที่แห้งๆคราวนี้ล่ะป้าป้อมจะค่อยๆเติมทีละน้อยค่ะอย่าพลวดพลาดนะถ้าแป้งเหลวเกินไปเดี๋ยวปั้นไม่ได้ค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะแป้งของเราเรียบร้อยหลุดออกจากชามหลุดออกจากมือถ้าสมมติว่าเราจะปั้นแป้งไว้ล่วงหน้านะคะอย่าเปิดแป้งทิ้งไว้ค่ะไม่งั้นแป้งที่นวดมันจะแห้งป้าป้อมแนะนำให้ใช้ผ้าขาวบางหรือผ้าเช็ดมือสะอาดชุบน้ำหมาดๆแล้วคลุมปิดไว้ค่ะไม่ใช้ผ้าขาวบางอาจจะปิดด้วยฟิล์มถนอมอาหารได้ค่ะอันนี้หมายความว่าแป้งเราเสร็จแล้วเราจะมาเตรียมการกันค่ะป้าป้อมจะพยายามบีบไส้กระฉีกเนี่ยให้เป็นเม็ดเล็กๆไว้ก่อนเวลาปั้นจะได้ง่ายๆนะคะเรามีน้ำตาลกับมะพร้าวเราบีบเขาเป็นก้อนแบบนี้ก่อนค่ะเมื่อเราปั้นไส้ได้ประมาณหนึ่งนะคะเราก็โรยจานด้วยแป้งข้าวเจ้าหรือแป้งข้าวเหนียวก็ได้ค่ะที่เป็นส่วนผสมแป้งของเราเกลี่ยให้ทั่วเราจะปั้นแป้งขนมโคแล้วเพื่อไม่ให้แป้งติดมือหรือติดจานนะคะเราจะเริ่มจากการปั้นตัวแป้งให้มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ1 เซนหรือ1เซน1ส่วน4 เซนค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะแผ่แป้งออกเป็นแผ่นกลมบางค่ะใครชอบกินไส้เยอะๆแป้งน้อยๆคลี่ได้บางเท่าไหร่จะสวยเท่านั้นค่ะถ้าแป้งติดมือก็เอามือแตะแป้งแห้งค่ะไม่ต้องกลัวนะคะแตกนิดแตกหน่อยได้เพราะแป้งอันนี้เนี่ยมันสามารถที่จะคลึงปิดได้ค่ะเอาไส้ใส่ไปตรงกลางนะคะแล้วก็ปิดให้มิดค่ะเมื่อปิดมิดแล้วป้าป้อมแนะนำให้คลึงกลมแบบนี้ค่ะนี่ค่ะเราก็จะได้ขนมโคออกมาเป็นลูกแบบนี้มีไส้ที่เป็นเหมือนกระฉีกด้านในแล้ววางลงไปบนจานที่เราโรยแป้งไว้แล้วทำเรื่อยๆต่อไปจนหมดค่ะเมื่อป้าป้อมปั้นขนมโคได้จำนวนหนึ่งแล้วนะคะคราวนี้เราก็จะมาทำน้ำกะทิกันค่ะน้ำกะทิในวันนี้นะคะป้าป้อมก็ใช้หัวผสมหางเหมือนเดิมค่ะปริมาณ6 ถ้วยตวงหรือ 1,500 ซีซีค่ะเราตั้งไฟที่ไฟกลางนะคะป้าป้อมเตือนก่อนว่าอย่าใช้ไฟแรงถ้าใช้ไฟแรงขนมแตกมันแน่นอนค่ะโดยเฉพาะวันนี้เราใช้กะทิสด
เมื่อนำกะทิตั้งไฟที่ไฟกลางๆนะคะป้าป้อมจะใส่ใบเตยหอมไปพันซะก่อนใบเตยจะได้แตกแบบนี้ค่ะบีบให้ใบเตยแตกเล็กน้อยแล้วใส่ลงไปต้มด้วยกันค่ะในขณะเดียวกันนะคะเราใช้ความร้อนที่อยู่ในเวลาเดียวกันป้าป้อมจะใส่น้ำตาลทรายลงไป1 ถ้วยตวงค่ะป้าป้อมจะเริ่มคนไปเรื่อยๆนะคะเพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยกะทิจะแตกมันค่ะถ้าตั้งไว้เฉยๆเมื่อมีน้ำตาลทรายแล้วเราก็จะต้องมีเกลือเนื่องจากว่ากะทิที่หวานแล้วใส่เค็มลงไปกะทินั้นจะหวานมันค่ะป้าป้อมใส่ลงไปประมาณ1 ช้อนชาค่ะตอนนี้นะคะคนเพื่อให้น้ำตาลและเกลือละลายและในขณะเดียวกันน้ำกะทิเริ่มร้อนค่ะถ้าเป็นขนมต้มเขาก็จะเอาลูกขนมเนี่ยไปลวกน้ำก่อนให้ลอยขึ้นมาจนสุกแล้วค่อยเอาไปคลุกมะพร้าวแต่ครั้งนี้ป้าป้อมจะใส่ลงไปเลยเพื่อให้เศษแป้งข้าวเจ้าหรือเศษแป้งข้าวเหนียวที่เราใช้เนี่ยลงไปทำให้น้ำขนมข้นขึ้นค่ะเราทำขนมกันมาหลายครั้งแล้วและในหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นขนมหรือเป็นยำในอาหารไทยเราจะใส่งาขาวคั่วดังนั้นป้าป้อมก็จะมีงาขาวคั่วติดบ้านไว้จากสีขาวๆนะคะคั่วจนกลายเป็นสีเหลืองอ่อนๆแบบนี้ค่ะถึงขั้นตอนนี้นะคะถ้าใครไม่แน่ใจลองชิมน้ำกะทิก่อนได้เลยบางบ้านชอบกินหวานกว่านี้หรือบางบ้านให้ออกเค็มกว่านี้ตามสบายเลยค่ะแต่ป้าป้อมทำเป็นกลางๆไว้เพราะว่ามีความอมหวานอมเค็มไส้ในกระฉีกหวานๆเจอแป้งจืดหน่อยน่าจะพอดีค่ะเมื่อน้ำตาลและเกลือละลายหมดนะคะเรารอให้เดือดแต่เดือดแค่เป็นพรายนะคะไม่ใช่เดือดพลักๆถ้าเดือดพลักๆแล้วเนี่ยกะทิเนี่ยจะแตกมันค่ะการทำขนมนี่ต้องระวังเรื่องการแตกมันของกะทิที่สุดเราคงไม่อยากซดน้ำกะทิที่แยกมันแยกเนื้อกะทินะคะอันนี้ถ้าดูแล้วควันเริ่มขึ้นแล้วก็พรายที่ขอบเริ่มมาแล้วเตรียมตัวใส่ขนมโคลงไปได้เลยค่ะเมื่อใส่แป้งลงไปนะคะจะคนเนี่ยให้เบามือไว้เราอุตส่าห์ปั้นแทบตายคนแรงก็แป้งแตกหมดสิคะแตะคนเบาๆเพื่อไม่ให้แป้งติดกันหรือติดก้นหม้อด้วยค่ะพอลูกขนมลอยขึ้นอยู่เหนือผิวกะทิแล้วแสดงว่าขนมของเราสุกแล้วจะสังเกตเห็นว่านอกจากขนมลอยขึ้นกะทิเนี่ยก็จะข้นขึ้นข้นจากตัวแป้งที่เป็นแป้งดิบอะค่ะตัวแป้งข้าวเจ้ากับแป้งข้าวเหนียวที่ผสมกันมันจะทำให้น้ำกะทิเข้มข้นขึ้นเองแต่ถ้าเราเอาลูกขนมโคไปลวกก่อนแล้วมาใส่น้ำกะทิที่ปรุงน้ำกะทิจะใสกว่านี้ถ้าเลือกวิธีนั้นไม่ต้องตกใจนะคะตอนนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะขนมลอยขึ้นแล้วเรามาตักใส่ชามกันเลยค่ะเรามาดูกันว่าขนมที่เสร็จแล้วไส้ข้างในจะเป็นอย่างไรนี่ค่ะไส้ด้านในเป็นกระฉีกหวานๆแป้งเหนียวหนึบแม้จะไม่มีรสชาติไปเจอกะทิหวานอมเค็มรับรองนะคะจะเป็นที่ติดใจถูกใจของทุกคนลองทำให้สมาชิกในบ้านได้ชิมคุณจะกลายเป็นแม่ครัวมือเอกเลยค่ะเก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะคะ
เพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนู จะได้ไม่พลาดกันค่ะ